วัสดีครับผมบอยปะทูนะครับวันนี้ผมจะพามาดูก๊อก17 Gen 5 XR ปืนกระบอกนี้กันเลยนะครับปืนกระบอกนี้จะเป็นกึ่งอัตโนมัติขนาด 9 มม. นะครับลำกล้องอยู่ที่ประมาณ 4 นิ้วครับผมปืนกระบอกนี้จะมีห่วงด้านล่างนะครับให้สำหรับเจ้าหน้าที่ที่เวลาออกปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะครับ EP ต่อไปจะมีปืนกระบอกไหนอีกฝากติดตามกันด้วยครับ